รนูนาฮิเรของบางอย่างเมื่อจะได้มาต้องแลกกับสิ่งที่มีค่าที่เรามีซึ่งบางทีอาจจะไม่คุ้มค่ากันเลยสิ่งที่ต้องแลกถ้าเป็นท่านผู้ฟังจะยอมแลกไหมครับกับสิ่งนี้สวัสดีครับชาวไทยสารแหน่ทุกท่านขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะครับผมมีเรื่องที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านของผมสมัยนานมาแล้วนานมากตั้งแต่แม่ของผมยังไม่เกิดเลยครับวันหนึ่งผมกับพี่ชาเอาควายไปเลี้ยงที่สวนของผมและเจอกับผู้เฒ่าที่เอาวัวไปเลี้ยงเหมือนกันพวกผมเลยขอให้ท่านเล่าเรื่องเก่าๆให้ฟังครับผู้เฒ่าให้พวกผมนั่งลงใต้ต้นมะขามใหญ่ที่มองไปทางทิศใต้จะเห็นหลุมใหญ่ลึกประมาณ 2-3 เมตรน่าจะกว้างประมาณ5 หรือ 6 เมตรได้ครับแล้วผู้เฒ่าก็พูดขึ้นว่าอยากฟังก็จัดให้เอาเรื่องใกล้ตัวนี่ละเรื่องนี้ปู่ของผู้เฒ่าเล่าให้ผู้เฒ่าฟังว่าในบริเวณที่เป็นวัดร้างจะมีสวนของชาวบ้านอยู่สวนหนึ่งที่ติดกับวัดร้างครับและส่วนที่เกิดเรื่องคือส่วนที่ติดกับสวนของผมในที่ผมกับไอ้ชาเอาควายไปเลี้ยงนั่นเองโดยส่วนนี้จะมีอาณาเขตกั้นระหว่างสวนผมกับวัดร้างครับตอนแรกส่วนนี้ก็ทำมาหากินกันได้อย่างมีความสุขไม่มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นอยู่มาวันหนึ่งได้มีคนต่างหมู่บ้านเข้ามาหาเจ้าของสวนนี้ครับเช้าวันต่อมากลุ่มคนที่มาพูดคุยกับเจ้าของสวนและเจ้าของสวนก็มาขุดถากถางตรงบริเวณโคนต้นแหนใหญ่ประมาณ3 คนโอบไม่มิดแล้วพวกเขาก็ลงมือใช้จอบขุดลงไปตรงบริเวณใกล้ๆกับโคนต้นทางทิศตะวันออกเลยครับต้นแหนที่เรารู้จักกันน่าจะเป็นต้นสมรพิเภกครับพวกเขาขุดอยู่นานจนตะวันบ่ายคล้อยบริเวณที่ขุดเป็นหลุมลึกและพยายามขุดลึกเข้าไปตรงกลางของต้นแหนใหญ่เหมือนหาอะไรสักอย่างจนเห็นรากของต้นแหนในบริเวณที่เขาขุดชัดเจนจนในที่สุดคนที่มาในกลุ่มเหมือนจะเป็นหัวหน้าได้สั่งให้ทุกคนขุดทางทิศเหนือและรอบๆต้นไม้นี้ทันทีครับในที่สุดรอบๆโคนต้นของต้นแหนใหญ่ก็กลายเป็นหลุมขนาดใหญ่ลึกเกือบ3 เมตรรอบๆโคนต้นและพวกเขาใช้เชือกป่านเส้นใหญ่เกือบเท่าแขนยึดไปทางทิศตะวันออกเส้นหนึ่งแล้วทะแยงไปทางทิศเหนือทิศใต้อีกทิศละเส้นรวมเป็น3 เส้นขึงไว้กันต้นแหนล้มและถ้าโค่นล้มก็จะล้มไปในทิศทางที่พวกเขาต้องการดินรอบโคนต้นโดนขุดจนมองเห็นรากที่อยู่ใต้ดินชัดเจนรากที่เป็นรากเล็กๆขาดออกจากการขุดจะเหลือแต่รากใหญ่ที่ยังไม่ขาดวันนั้นทั้งวันพวกเขาเร่งมือขุดจนมืดแต่ก็ไม่เจออะไรครับพวกเขาเริ่มจุดคบไฟรอบๆบริเวณที่ขุดจนสว่างไปทั่วและทำกระโจมเหมือนแคมป์ขึ้นบริเวณสวนไม่ห่างจากต้นแหนใหญ่เวลาประมาณ2 ทุ่มพวกเขาก็หยุดขุดมาหุงหาอาหารกินกันครับแล้วก็เตรียมที่นอนในกระโจมที่พวกเขาสร้างทางทิศใต้ของต้นแหนและหันหน้าไปทางต้นแหนใหญ่ครับกลางดึกคืนนั้นได้มีเหตุการณ์ประหลาดเกิดขึ้นกับกลุ่มคนกลุ่มนี้
คือคนที่มาในกลุ่มนี้ชื่อว่าหนุ่มมีอาการแปลกๆลุกขึ้นมาหัวเราะ แล้วก็ทำตาขวางทุกคนที่กำลังจะหลับต่างลุกขึ้นมาก็เห็นไอ้หนุ่มกำลังมองคนโน้นทีคนนี้ทีสร้างความประหลาดใจให้กลุ่มคนที่มาจู่ๆเขาก็ลุกพรวดขึ้นชี้หน้าเจ้าของสวนตาขวางแล้วพูดว่ามึงถ้ามึงยังไม่เลิกขุดหาของอย่าหาว่ากูไม่เตือนมันเป็นเสียงของผู้หญิงไม่ใช่เสียงของไอ้หนุ่มแน่นอนพูดจบเจ้าหนุ่มผีเข้าก็เดินเข้าไปจะบีบคอลุงเจ้าของสวนที่ลุกขึ้นมานั่งอยู่ทันทีแต่ก่อนที่จะถึงตัวลุงเจ้าของสวนเจ้าหนุ่มก็ร้องกรี๊ดแหลมยาวลงไปนอนดิ้นทุรนทุรายอยู่กับพื้นทรายเสกโดนโปรยมาจากข้างหลังของมันกระทบร่างของมันอย่างจังคนที่โปรยมาคือตาขุนหมอผีที่มากับกลุ่มคนขุดหาของนี้ทุกคนอยู่ในอาการหวาดกลัวเพราะเสียงที่ไอ้หนุ่มพูดและร้องออกมาให้พวกเขาได้ยินก่อนที่ไอ้หนุ่มจะหมดสติมันเป็นเสียงร้องของผู้หญิงที่โหยหวนเยือกเย็นมากครับไอ้หนุ่มฟุบหน้านิ่งทุกคนเข้าไปรุมล้อมพยุงให้ลุกขึ้นมานั่งเขย่าปลุกแล้วถามไถ่กันว่าเกิดอะไรขึ้นไอ้หนุ่มทำหน้าเลิกลักอยู่ครู่เมื่อได้สติมันเลยพูดขึ้นว่าตอนที่ตัวเองกำลังจะหลับเหมือนว่ามีคนมากระซิบที่ข้างหูแล้วพูดว่าพวกมึงต้องอยู่ที่นี่แล้วก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยมารู้สึกตัวอีกทีก็โดนหลายคนเขย่าปลุกนี่แหละครับตาลุงหมอผีบอกว่าถ้าจะไม่ได้การซะแล้วพูดจบก็เดินไปล้วงเอาด้ายสายสิญจน์ที่อยู่ในย่ามของตัวเองที่ห้อยไว้ในเสากระโจมที่พักบริกรรมคาถาเสกเป่าแล้วเดินไปโยงสายสิญจน์รอบๆกระโจมที่พักทันทีโดยพันสายสิญจน์สูงจากพื้นประมาณเมตรกว่ากะให้คนเดินลอดได้แล้วสั่งทุกคนเสียงเครียดว่าห้ามทุกคนออกไปจากบริเวณของสายสิญจน์ในคืนนี้เด็ดขาดแล้วค่ำคืนก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีจนถึงรุ่งเช้าทุกคนก็เริ่มขุดค้นหาของที่พวกเขาต้องการอีกแต่จนเที่ยงก็ไม่เจออะไรหัวหน้าชุดขุดหาสมบัติเลยหันไปถามตาขุนหมอผีว่าสมบัติมันมีจริงหรือเปล่าตาขุนตาขุนนิ่งไปสักพักแล้วตอบว่ารักยมของข้าบอกว่ามันเคลื่อนย้ายไปมาเรื่อยๆในรอบๆบริเวณนี้งั้นแกก็ทำอะไรสักอย่างสิหัวหน้าชุดขุดหาสมบัติบอกด้วยเสียงเครียดตาขุนเอามือล้วงลงไปในย่ามหยิบเอาด้ายสายสิญจน์ออกมาแล้วเดินลงหลุมตรงไปที่โคนต้นแหนทันทีเมื่อไปถึงก็ยืนบริกรรมคาถาเสกเป่าด้ายสายสิญจน์แล้วก็เริ่มพันด้ายเข้ากับโคนต้นแหนเมื่อพันครบ3 รอบก็บริกรรมเสกเป่าคาถาล้วงเข้าไปในย่ามหยิบเอาตะปูออกมา4 ดอกสีเหมือนตะปูถูกไฟไหม้เป็นสีดำแล้วก็เริ่มตอกบริเวณโคนต้น
ติดกับรากที่อยู่ทางทิศตะวันออกก่อนแล้วมาตอกทางทิศเหนือทิศตะวันตกและทิศใต้ของต้นจนครบ4 ดอกตะปูแต่ละดอกตอกลงประมาณครึ่งไม่ได้ตอกจนมิดคือบริกรรมคาถาตอก3 ครั้งทุกดอกครับเมื่อทำพิธีเสร็จก็เดินมารวมกลุ่มกับหัวหน้าและพรรคพวกอีก5 คนที่ยืนดูอยู่ไม่ห่างแล้วสมบัติจะอยู่ตรงไหนหัวหน้ากลุ่มถามขึ้นหมอผีบอกให้คนหนุ่มในกลุ่มอีกคนเดินไปเอาไข่ไก่ดิบที่เตรียมมาทั้ง3 ฟองเพื่อนำมาประกอบพิธีเสี่ยงทายว่าสมบัติจะอยู่ตรงไหนเมื่อได้ไข่ไก่มาหมอผีก็หยิบเอามาใบหนึ่งแล้วบริกรรมคาถาอยู่ครู่แล้วโยนไข่ไปข้างหน้าเมื่อไข่ไก่กระทบดินมันก็กลิ้งลงเนินไปเหมือนมีชีวิตแล้วไปหยุดอยู่ตรงรากแก้วของต้นแหนแล้วก็แตกเหมือนโดนทุบหมอผีหยิบไข่ที่เหลือขึ้นมาทีละใบแล้วก็ทำเหมือนเดิมไข่ก็ไปแตกที่รากแก้วของต้นแหนเหมือนเดิมทุกคนมองหน้ากันแล้วก็พูดขึ้นว่าแล้วเราจะเอายังไงนอกจากโค่นต้นไม้ต้นนี้ลงเท่านั้นหัวหน้ากลุ่มพูดขึ้นพูดยังไม่จบประโยคต้นไม้ที่สงบนิ่งอยู่ก็สั่นสะท้านและมีเสียงลั่นเปรี้ยเปรี้ยตรงโคนของต้นไม้เสียงเหมือนเราหักไม้ท่อนใหญ่ๆให้แตกหักฉะนั้นพร้อมกับแรงสั่นสะเทือนขึ้นและมีลมพัดกันโชกมาอย่างแรงทุกคนเหมือนจะได้ยินเสียงของผู้หญิงพูดขึ้นด้วยความอาฆาตแค้นว่าอยากได้ก็เอาแต่พวกมึงต้องแลกและในทันทีนั้นรากของต้นแหนก็ขาดสะบั้นเสียงดังสนั่นพร้อมกันทุกรากต้นแหนก็ล้มลงทางที่เชือกผูกไว้กระทบพื้นเสียงดังสนั่นทุกคนกระโดดล้มตัวหลบรากไม้ที่แตกกระเด็นมาทางพวกเขาด้วยความรุนแรงถ้าหลบไม่ทันถ้าไม่ถึงตายก็น่าจะร่อแร่แน่นอนพวกเขามองเห็นรากไม้ที่แตกกระเด็นมาทางพวกเขาผ่านหัวไปเสียงแหวกอากาศดังวืดแต่ยังไม่ทันได้ทำอะไรก็มีเสียงของอีการ้องก้าวพร้อมๆกันหลายตัวมาทางทิศตะวันตกและที่ทำให้ทุกคนตกใจมากคือพอสิ้นเสียงการ้องร่างดำๆของนกอาถรรพ์ก็พุ่งลงมาหาทุกคนอย่างรวดเร็วทุกคนตกตะลึงทำอะไรไม่ถูกเอา2 มือมาไขว้ไว้บนหัวเพื่อปกป้องตัวเองแต่ผิดคาดขาดำพวกนั้นพุ่งลงมากระแทกพื้นดินสิ้นใจตายทันทีสิ่งที่ทำให้ทุกคนเริ่มจิตใจไม่ดีก็คือกาพุ่งลงมาตายต่อหน้าคนละตัวมี6 คนก็6 ตัวสภาพของกาคือท้องแตกเลือดไหลออกมาทางปากทางตาทำให้ทุกคนเหมือนโดนสะกดหมอผีขุนได้สติลุกขึ้นพร้อมกับพูดดังๆว่าไม่มีอะไรหรอกเขาเอาของให้เราแล้วป่ะรีบไปขุดก่อนที่จะค่ำทุกคนลุกขึ้นมามองหน้ามองหลัง
และมองอีกาที่นอนตายอยู่ต่อหน้าใจคอไม่ดีเริ่มคิดถึงบ้านไม่อยากจะได้สมบัติแล้วแม้แต่หัวหน้ากลุ่มที่มาขุดสมบัติก็ไม่เว้นทุกคนสะดุ้งสุดตัวอีกเมื่อหมอผีขุนบอกว่ามัวยืนทำอะไรอยู่รีบไปขุดหาสมบัติกันทุกคนเลยได้สติและเดินมุ่งหน้าไปทางหลุมที่พวกเขาช่วยกันขุดจนต้นแห่ล้มลงไปเมื่อมาถึงปากหลุมพวกเขาก็ต้องตาค้างตกตะลึงเพราะที่พวกเขาเห็นโผล่ขึ้นมาเหนือดินก็คือเสียนพระพุทธรูปทองคำที่องค์พระยังจมอยู่ใต้ดินมีทั้งเสียนเล็กเสียนใหญ่หลายขนาดเป็นร้อยระรานตาไปหมดแสงทองประกายแวววับเมื่อโดนแสงแดดยามบ่ายทุกคนลืมตัวร้องออกมาพร้อมกันว่ารวยแล้วเว้ยแต่พวกเขาดีใจได้ไม่นานเมื่อแสงสีเหลืองเรืองรองนั้นลอยมาตวัดรัดตัวพวกเขาไว้แน่นและเหมือนมีแรงดูดดึงพวกเขาให้เข้าไปหาก่อนที่พวกเขาจะถูกดึงดูดเข้าไปทุกคนได้ยินเสียงหัวเราะก้องกังวานของผู้หญิงดังมาด้านหลังพร้อมกับเสียงอีการ้องก้าก้าพวกเขาหันกลับไปมองพวกเขาก็ยิ่งตกใจจนแทบสิ้นสติเมื่อพวกเขาเห็นร่างกายของมนุษย์6 คนนอนจมกองเลือดอยู่มีเศษรากไม้เสียบทะลุหน้าอกและช่องท้องเหมือนกันทุกร่างและที่ทำให้พวกเขาตกใจยิ่งกว่าก็คือร่างที่พวกเขาเห็นก็คือพวกเขาเองครับพวกเขาจ้องมองร่างกายของตัวเองด้วยความสังเวชใจและมีเสียงผู้หญิงก้องมาในหูพวกเขาว่าอยากได้นักก็เอาไปฉันรอเวลานี้มานานแล้วทุกคนหันมามองทางเสียงนั้นก็พบกับผู้หญิงใส่ชุดดำยาวระยะล่องลอยไปทางทิศตะวันตกพร้อมกับอีกา6 ตัวบินตามหลังไปแล้วพวกเขาก็โดนแรงมหาศาลดูดเข้าไปในหลุมที่พวกเขาขุดทั้ง6 คนเลยครับเมื่อฟังจบไอ้ชาก็ถามผู้เฒ่าขึ้นว่าทำไมเขาโดนดูดเข้าไปล่ะผมก็ตอบแทนผู้เฒ่าว่าก็เขาเอาไปเฝ้าสมบัติแทนใช่ไหมครับผู้เฒ่ายิ้มและพยักหน้าผมกับอิชามองไปที่หลุมขนาดใหญ่นั้นซึ่งไม่มีแม้แต่หญ้าหรือต้นไม้ขึ้นในบริเวณหลุมนั้นเลยแล้วผมก็เห็นแสงเรืองสีทองระยิบระยับสะท้อนแสงแดดยามบ่ายวิบวับแวววาวขึ้นมาจากหลุมนั้นผมกับไอ้ชาหันหน้าตื่นมามองกันแล้วก็พูดขึ้นพร้อมกันว่าอย่าบอกนะว่ามึงก็เห็นท่านผู้ฟังเคยฟังเรื่องราวประหลาดแบบนี้ไหมครับถ้าเคยแชร์กันได้นะครับคลิปหน้าผมจะนำเรื่องดีๆมานำเสนอให้ท่านได้ฟังอีกร่วมเป็นส่วนหนึ่งของช่องไทยสารแนกดติดตามได้ที่นี่เลยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ